อยากได้ห้องเย็นแบบไหนขนาดห้องเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่เราพร้อมบริการคุณพบกับงานออกแบบและติดตั้งโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญมากว่า30ปีบริการทั่วประเทศ7วัน24ชั่วโมงติดต่อมาด่วนแอดไลน์@sanyo.smi หรือสแกน QR Code ตามนี้อยากได้ห้องเย็นต้อง sanyo.smi เท่านั้น